นะคะน้องผมไม่ทำแบบนี้จะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราวางเลยมันจะแบบไปพุ่งหน้าเลยครับเนี่ยถ้าเราวางนี่มันจะดีกว่าเราขอเก็บของก่อนมันไม่ใส่แว่นไปเวลาซื้อของไปถอดออกวางกับร้านค้าก็แป๊บนึงนะผมขอต่อจากคลิปเมื่อกี้ด้วยครับถ้าเวลาหมดผมขอต่อคลิปหน่อยถ้าเวลามันหมดนะครับแป๊บนึงขอหาของเอาแล้วตอนนี้เสร็จแล้วรอดผมก็จะหนังแล้วก็ What the fuck เอาละครับไปกันเลยเอา Whatเปล่าเวลาคงไม่หมดแล้วเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งมาไปต่อแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหว้เป็นอะไรของไม่ติดครับถ้าเรารู้สึกว่าเวลาน้อยครับคุณผู้ชมครับว้าวคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ว้าว